ทดสอบบีบีกันก่อนส่งวันนี้วันที่ 29 กรกฎาคม 2567 กระบอกนี้เป็นงานของ WE นะครับ เป็นกล็อก 34 สไลด์เงิน คุณประกรณ์ที่สงขลาก็สั่งซื้อนะครับ สั่งร้านก็ส่งครับ ก่อนส่งร้านต้องยิงทดสอบก่อน ตัวนี้เป็นร้านก็เติมแก๊สกระสุนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนัดสุดท้ายสไลด์ค้างปืนทุกกระบอกร้านก็ฉีดซิลิโคนอะไรให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือที่สั่งเพิ่มนะครับเป็นซิลิโคนแล้วก็แก๊ส1กระป๋องกระสุน 4,000 นัดโอเคครับสนใจก็ทักมาได้ครับรุ่นนี้ที่ร้านจำหน่าย 4,500 ครับตัวปืนเปล่า